สวัสดีค่ะวันนี้พามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์น้ำที่จังหวัดหนองคายนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายกะทิไปแล้วนะ